สวัสดีครับมาพบกับสยามยูเทียทีวีเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้ก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับวิธีการวัดนะครับเกี่ยวกับเรื่องความแม่นยำของตัวเฟดล็อกเกอร์นะครับผมซึ่งวันนี้ผมได้เครื่องมือวัดมาใหม่นะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมาแสดงให้ดูกันว่าตัวเครื่องมือวัดตัวใหม่มันจะทำอะไรได้บ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวในส่วนของอุปกรณ์กันเลยนะครับผมในส่วนของอุปกรณ์วันนี้นะฮะก็จะมีเป็นตัวของตัวแรกนะครับอย่างที่เราเห็นกันตอนนี้ก็คือมันจะเรียกว่าแท่นระดับนะครับหรือว่าโต๊ะระดับซึ่งตัวแท่นระดับหรือว่าโต๊ะระดับตัวนี้นะฮะมันมีความพิเศษของมันนะครับก็คือว่าตัวผิวหน้าตรงนี้นะครับมันจะมีความเรียบเป็นอย่างมากเลยนะตัวผิวหน้าของมันตรงนี้เนี่ยความเรียบของมันเนี่ยระดับ3 ไมครอนนะครับผม3 ไมครอนนี่คือมันเล็กมากนะฮะ3 ไมครอนเนี่ยคือ0.003 มิลลิเมตรนะครับทศนิยม3 ตำแหน่งเลยนะครับความเรียบของมันตัวนี้เรียบมากนะครับผมอันนี้เป็นเครื่องมือตัวแรกนะครับตัวแท่นระดับเครื่องมือตัวที่2นะครับก็คือตัวของตัวนี้นะฮะชื่อของมันก็คือเกตบล็อกนะครับผมเกตบล็อกคืออะไรนะครับเกตบล็อกคือตัวแท่งเนี่ยนะแท่งสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับแต่ว่ามันมีการควบคุมขนาดที่เรียกได้ว่าแม่นยำอย่างมากนะครับเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆครับอย่างตัวนี้เนี่ยให้ดูใกล้โฟกัสนิดนึงนะครับไหมประมาณนี้โอเคตัวนี้เนี่ยเป็นขนาด20นะครับ20 มิลลิเมตรนะครับจะเห็นได้ว่าด้านฝั่งนี้นะมันมีความเรียบสูงมากนะครับความเรียบของมันเนี่ยระดับที่เรียกว่าเป็นกระจกเลยนะฮะเนี่ยจะมองเห็นเงาอยู่ข้างในนะครับเนี่ยนะสองฝั่งนี้คือฝั่งที่มันมีการควบคุมขนาดนะครับเรียกได้ว่าเป๊ะมากนะครับผมทั้ง3ตัวเลยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ขนาด10 มิลแล้วก็อันนี้ขนาด30 มิลนะครับ ทีนี้ความพิเศษของเกตบล็อกอย่างหนึ่งที่มันพิเศษมากเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะครับเนื่องด้วยความเรียบของผิวมันเนี่ยเรียบมากนะเดี๋ยวผมจะทำความสะอาดตัวหน้าของมันสักนิดนึงนะครับทำความสะอาดในเรื่องของน้ำมันต่างๆนะครับออกนะครับผมแสดงให้ดูมันไม่ได้เป็นแม่เหล็กนะฮะไม่มีอะไรที่ติดกันเลยนะครับผมปกตินะฮะทีนี้จะนำมันมาแตะให้มันเกิดความชื้นเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการต่อนะครับผมทำการต่อมันเข้าด้วยกันนะครับโอเคนะครับเนี่ยเมื่อเรารีดอากาศมันออกไปจนหมดเนี่ยมันสามารถที่จะติดกันได้อย่างนี้เลยนั่นหมายความว่าผิวเนี่ยมันเรียบมากถึงขนาดทำให้ตัวผิวหน้าสัมผัสเนี่ยมันเป็นสุญญากาศด้านในนี้ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เกรดตัวนี้20นะครับตัวนี้10นะครับเพราะฉะนั้นบวกกันเป็น30ครับก็คือเท่ากับตัวนี้นะฮะตัวนี้ก็ความสูงทั้งหมด30เช่นเดียวกันนะครับโอเคทีนี้อันนี้เสร็จแล้วอีก1 เครื่องมือนะครับเครื่องมือตัวสุดท้ายนะครับที่เราจะใช้ในการทดสอบนี้ตัวนี้เขาจะเรียกว่าdial test นะครับหรือนาฬิกาวัดในเรื่องของความขนาดนะครับในการสอบเทียบนะครับโดยนี้ก็จะตั้งอยู่บนแท่นนะฮะทีนี้ด้วยเครื่องมือ3 อย่างนี้ผมจะมาทำอะไรนะตัวนี้คือตัว radius gauge ของทางร้านสยามยูเทียที่เราจำหน่ายอยู่นะครับสิ่งที่ผมจะทำต่อไปนี้คือการวัดว่าเวลาที่เราเอาตรงนี้ไปใช้เนี่ยตรงนี้ต้องมีความเรียบถูกไหมฮะทีนี้ผมจะวัดว่าไอ้ความเรียบตรงนี้มันเรียบจริงหรือเปล่าแล้วมันเรียบถึงขนาดไหนสามารถวัดออกมาเป็นตัวเลขได้ไหมนะครับซึ่งผมก็จะทำการวัดนะครับหลักการของมันคือพื้นตรงนี้อย่างที่ผมบอก3 ไมครอนเรียบมากตัวเกจทั้ง2 ตัวนี้มีความสูงเท่ากันพอดีเป๊ะๆเลยความผิดพลาดเนี่ยเป็นระดับจุดของไมครอนอีกนะครับละเอียดกว่าตัวพื้นอีกนะฮะเพราะนั้นความสูงของ2 ตัวนี้จะเท่ากันคือ30 มิลลิเมตรพอดีเป๊ะๆนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิด
เราเอาอะไรบางอย่างมาวางบนนี้ แล้วถ้าไอตัวที่เราวางไปมีความเรียบจริงนะครับ ตัว dial test เนี่ยเข็มมันจะต้องไม่กระดิกเรานำตัวของdial test เนี่ยเป็น reference นะครับเพื่อการเลื่อนของตัวนี้นะเพราะฉะนั้นมันจะขนานกันตลอดนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราลองเริ่มทำการวัดกันเลยนะครับเราก็จะวางลงไปนี่นะครับลักษณะแบบนี้นะฮะผมจะซูมเข้าไปนะครับผมจากนั้นเราทำการปรับ adjust นะครับตรงนี้นะครับผมจะปรับให้ตรงนี้มันต่ำลงไปนิดหนึ่งนะครับโอเคนะโอเคนะครับ ตอนนี้ตัวของหัวโผล่ตรงนี้แตะกับตัวเฟลล็อกเกอร์ด้านล่างแล้วนะครับที่นี่จะปรับให้มันได้ระดับที่0นะครับโอเคนะครับตัวนี้เราเซตสูตรได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปนิดนึงนะครับผมโอเคนะครับทีนี้เราก็จะลองเลื่อนนะครับทำการเลื่อนดู ถ้าตัวเฟลล็อกเกอร์ของเราเรียบจริงเข็มตรงนี้มันจะต้องไม่ขยับไปไหนนะครับ เพราะว่ามันจะต้องเป็นเส้นขนานกันตลอดนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการทดสอบนะครับผมตัวนี้คือมันหลุดออกจากตัวขอบนะครับเอียงตัวเกจนิดนึงโอเคมันหลุดออกจากขอบจะเห็นเลยนะครับว่าเข็มมันจะอยู่นิ่งมีขยับสักนิดนึงนะครับให้เทียบนี่มันก็เป็นระดับไมครอนนะฮะความผิดพลาดของมันนะครับเรียบร้อยนะฮะอันนี้เราก็เห็นชัดเจนนะครับว่าเข็มมันไม่ขยับนะครับที่เดี๋ยวมาลองเทสตัวของอันอื่นบ้างนะครับผมสุ่มหยิบมาอยู่ประมาณ3ชิ้นนะครับก่อนทำการวัดเนี่ยเราต้องทำความสะอาดนะครับทำการเช็ดนะครับผมโอเคนะครับนี้อยู่ที่0นะครับเหมือนเดิมอันนี้ทำการเลื่อนนะครับนี่คือเกจหลุดออกจากตัวตำแหน่งนะครับอันนี้ผมลืมบอกไปว่า1ขีดของ dial test ตัวนี้นะครับหมายถึง 0.01 มิลลิเมตรนะครับหรือเป็นขนาด10 ไมครอนนะครับอย่างตัวนี้มีขยับอยู่นิดนึงนะครับไม่ถึง1ขีดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เราเดาเอาว่าประมาณสัก3-4 ไมครอนนะครับความผิดพลาดตรงนี้เนี่ยเมื่อเราสลิปเลื่อนเกจให้มันหลุดจากตัวเข็มมันก็จะตีกลับนี้นะเมื่อเราใส่เกจเข้าไปใหม่มันก็จะกลับมาที่0เหมือนเดิมนะครับโอเคครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างในการตรวจสอบนะครับของที่เราจะสามารถทำการตรวจสอบได้ซึ่งการตรวจสอบลักษณะนี้สามารถใช้กับตัวของบรรทัดขนานก็ได้นะครับหรือว่ามีลักษณะที่
เป็นเราสร้างอะไรที่เราอยากจะวัดในเรื่องของความเรียบผิวเนี่ยเราก็อาจจะใช้วิธีนี้นะครับสำหรับของที่มันเป็นแผ่นใหญ่นะฮะวิธีการสแตนดาร์ดทั่วไปเขาจะใช้เป็นสามจุดนะครับ3 ขาคือวาง1 2แล้วอาจจะมีจุดหนึ่งมาวางเสริมนะครับแล้วก็ทำให้มันสูงกว่านี้เพื่อที่จะให้มันเอาเกรดเนี่ยลอดเข้าไปข้างใต้ได้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ติดตามเซฟวิทยามาโดยตลอดนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ